โอ้คุณทรายตัวโยยสวัสดีเป็นจังไดพังย่านย่างเดียวย่านเบรกพออยู่อันตรายไหมลุงอย่าอันนี้ลงยากมากนะอันตรายแหงบ่โอ้อันตรายสุดๆเลยถ้าเบรกเรื่อยๆเบรกมันจะร้อนแล้วเอาไม่อยู่ไงมันก็น้องบกล้าขี่ไว้หรอกถ้าทางตรงเสาสุดหลู่สุดละดูใช่ไหมบกล้าขี่ไว้ป่ะนั้นตัวย้อยเห็นตรงที่ดินถล่มไหมเห็นอันตรายมากถ้าเกิดมาไม่รู้นั่นคือลูกเดือดเวลาที่มันก็โค้งลงนะพี่ยังกลัวพี่ยังเอาไม่อยู่เลย2 คนเนี่ยมื้อนี้พวกเราสิพากันไปถ่ายงานอยู่บ้านเชฟแม็กเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามื้อนี้น้องอู้มาเก็บบรรยากาศระหว่างทางให้เบิ่งก็คือตัวย่อยขี่รถคันเขียวเพียแน่ขี่รถคันแดงนี่กับน้องอู้เนาะนี่คือสภาพน้องอู้เองอันนี้เป็นกระเป๋าเครื่องเนาะแล้วกระเป๋านี่อันนี้เป็นวิวทุ่งนาเนาะทุกคนระหว่างทางเป็นนาคันใดเนาะเป็นนาน้อยๆนี่รถกันมั้พักรถก่อนพักเบรกคันนี้นะอูฮะตีโร่เป็นอะไรเลยว่าทางขึ้นนี่ชิวๆแต่ทางลงนี่ขาสั้นเลยถ่ายทางลงนะตัวย่อย2 ล้อเที่ยวลาวก็ยอมแล้วเด้อทางไม่ห้องสอนสุดยอดป่ะขอย่านบนที่ว่าไอ้บนว่าย่านเบรกมันบ่อยู่ขอย่านอันเดียวนี่แหละอาจจะเบรกได้เป็นอะไรกะมันกะอยู่แต่ว่าคันมันห้อนแบบก็นี่อาจจะบ่อยู่เนาะไอ้เนี่ยเนาะมันจะเบรกฟรีอ่ะแบบเบรกไม่ได้อ่ะตอนลงนี่ตอนลงเขาต้องใส่เกียร์ต่ำๆแล้วคอยลงให้จักมันเบรกสวยบ่ทันละแม่นใส่แต่เบรกละแม่นเกียร์รถใจร้อนอันตรายไงเพราะว่ามันพลาดทีก็เอาย่าอยู่บนทางเขามันไม่มีสัญญาณลองดูไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีแมนบุ้ยสัญญาณโทรศัพท์ไม่ยังเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเนี่ยไปลุยอ่ะเดินทางต่อจ้าไปจวดป้าถูกวิวคือว่างามแท้งามจะเบิ่งน้ำตกกับคุณดูเนาะน้ำตกอีกมาแล้วไปเดินทางต่อจ้าตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีนี่ทุกคนเขามาฮอดเส้นทางที่เขาเจ้าแปลงอ๋อโอ้โหอ๋อนี่เหรอนี่แหละโอ้โหขับรถเลยจะได้พาขี่มอไซค์ไปนะมาขี่มอไซค์ไปนี่คือแบบมันไม่เคยนะแล้วพี่นี่ไม่กล้าขี่ลงไปเลยโอ้โหดูจากแล้วว่าอยากซีเว้าเลยไม่กรุ้งโอ้โหสุดยอดคอยไต่มาว้าวลื่นเนาะรู้สึกว่าเคยขี่รถจักรไปลาวเหนือกับเส้นทางในไทยนี่คืออยู่แม่ฮ่องสอนนี่กูได้เที่ยวของแม่ฮ่องสอนเลยเนาะแม่ฮ่องสอนนี่สุดยอดนี่โอ้
คนเบิ่งดูโอ้เอายานระหว่างทางกับ18ทางตลอดเลยเนาะ เมื่อก่อนนี่เป็นทางนาโอ้โหนี่นี่ เอาแต่ก่อนที่พี่แน่มากับพี่มดเป็นเส้นทางนี้ว่ะ แต่ไม่ได้ทำนะนี่จะ ว้าด เส้นทางจะเป็นอย่างเงี้ยขับเราแต่อันนี้จะเป็นขับแล้วลื่นมากอะแบบที่ว่าพอลงไปบ่อยกับพวกนี้ ลมย้อนมาเส้นทางพอดีเนาะอู้งามขนาดพี่แน่โอ้ซิงเกิลโอ้อันนี้ โอ้ทางนี้น่ากลัวมากพี่แน่ ดูสิ นั่นแหละดูไว้เลยแต่ก่อนอย่างนี้จริงนะเนี่ยที่มันล้มเนี่ยมันก็ลื่นฝนไม่ตกฝนตกที่วันนี้ โอ้โหน่ากลัว ดินมันสไลด์มาเนี่ย โอ้ดูสิ เขาเชี่ยทางอะ ดู คุณประกันนี่เขายังไต่มานะทุกคน โอ้โหยอด โอ้นี่ก็สั่นมาก เอาพี่แม่ติดรถไปไม่ได้เราต้องรอ ได้วะ ไปไม่ได้ ติดคนไม้เต็มทางเนี่ย โอ้เขากำลังทำทางใหม่ ติดรถ ติดคน ขอบคุณค่ะ ตะมือ ดับมือยังไม่ได้ไงพี่เนี่ยติดรถอ่ะ ขนาดนี้ เราจะเข้าข้างในเนี่ย โอ้โห อ่าโอ้โหขาค่อยว้าวโอ้โห เขายืนเอามันต้องได้รถไม่มีทางไหนดูประกันดูคนประกันดูข้างหลังดูข้างหลัง อะไรเนี่ย ดูประกันดูคนประกัน คุณประกันอยู่ไหน เอาละ บอกคุณประกันไปไม่ได้อะโอ้ยยอดเลยอ่ะ ยอด This is แม่ฮ่องสอนโควิดไปโอ้เดี๋ยวเส้นทางนี่บอกเลย ทั้งโหดทั้งงาม ไม่ทำทางนะ โอ้ สไลด์ลงมา โค้งแหง
ราคาขายครึ่ง ถึงแล้วเหรอ ยัง อ้าว ค้างแล้วเนี่ย โอ้อันนี้บ้านห้วยงี้ทุกคน เป็นว่าที่เขาจอดกัน ว้าวไกลมาก ขอนอนที่นี่แหละไม่ไปแล้ว รออันนี้บ้านปัตยอนเดี๋ยวเราไปใช้ต้น โอเคทุกคน เดี๋ยวรอคุณใจตัวเนาะ ได้ได้ ใช่บอลอยู่จะให้ไปถ่ายสาวเป็นนางเอกสวยมากเลย ไอ้เนี่ยที่เป็นวิธีชีวิตเขาอะ ให้อูไออูขับไปแล้วไออูดูวิถีชีวิตหน่อย โอเค ไออู เขามากันขี่รถมาไกลเครื่องทางแล้วทุกคนเนาะเพียแน่พามาแวะเบิ้งน้ำตกตาดเพียแน่บอกให้น้องอู้ใส่สิ้นลั่นอยู่นี่อีกแล้ว เดี๋ยวดิซิแล้วเปลี่ยนเป็นไอ้นี่อ่ะไอ้นี่ปิดดีกว่า ว้ายมันเป็นด่างนะ ไซส์ใหญ่เนี่ยห่อได้เนี่ยใหญ่เนาะ ใหญ่มาก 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 เอาไปรอปูกินข้าวในแหลมเลย ไม่แล้ว ก้อย ฮะ ให้อัวผ้าเนี่ยปิดหน้าปิดหลัง เนาะเอาอันนี้ เอา ปิด เชือก เนาะ กล้วยผูกแล้วก็เดิน เมนและถึงแล้ ไม่ ว ใช่คนป่านะ ถ้าอยู่กลางคืนนี่พี่ก็วิ่งหนีอ่ะ ดูดีเนี่ย ใบตองมันก็ใหญ่ โอ้ เบิ้งสภาพฮะ เอาแบบที่เป็นรูดีกว่าจะได้เสียวบ้างของรู แบบ รู ดี นี่ ไซน์เลยดีไซน์ออกมาแบบนี้เลย น้ำกินได้ไปดูน้ำ เป็นยังไงบ้างคุณตัวโยย มันขนาด เส้นทางโหดจัง ย่อมเข้าก่อนอันตราย ไม่หิว เบิ้งสภาพน้องอูคืออะไรวะ เอาเสื้อพวกหัว เดี๋ยวสิมัดเสื้อก่อนอยู่ระหว่างทาง ไปนี่ทุกคน อันนี้บูเมนดอกเด้อแต่มันเป็นนะอีหยังกว่าเขาว่า เวลาเฮาไหว้เวลาบอลมันนะ เวลาบอลมันเป็นแบบต้นแบบนี้นะแล้วเฮาไปผ้ามาแล้ว เวลามันถึกน้ำแล้วมันจะโคตรโตเป็นอันนี้ มาเบิ่งข้างนี่ เบื้องข้างคือดอกไม้ถ้าจริงหมูแมน ดอก สวยดอกบอลไปเดินทางต่อค่ะ ลุยต่อไป ลุย มาได้ ต่ ค อ รับ ไป ก่อนรถนำเลย ไป ต้องจัดจะคันแล้วนะนี่ ยืมเงินแม่แล้วบอ ขายข่าวเซียวออกซื้อรถไหม นี่ทุกคน อันนี้บูเมนดอกเด้อแต่มันเป็นนะอีหยังกว่าเขาว่า เวลาเฮาไหว้เวลาบอลมันนะ เวลาบอลมันเป็นแบบต้นแบบนี้นะแล้วเฮาไปผ้ามาแล้ว เวลามันถึกน้ำแล้วมันจะโคตรโตเป็นอันนี้ มาเบิ่งข้างนี่ เบื้องข้างคือดอกไม้ถ้าจริงหมูแมน ดอก สวยดอกบอลไป เดินทางต่อค่ะ ลุยต่อไป ลุย มาได้ ต่ ค อ รับ ไป ก่อนรถนำเลย ไป ต้องจัดจะคันแล้วนะนี่ ยืมเงินแม่แล้วบอ ขายข่าวเซียวออกซื้อรถไหม นี่ทุกคน อันนี้บูเมนดอกเด้อแต่มันเป็นนะอีหยังกว่าเขาว่า เวลาเฮาไหว้เวลาบอลมันนะ เวลาบอลมันเป็นแบบต้นแบบนี้นะแล้วเฮาไปผ้ามาแล้ว เวลามันถึกน้ำแล้วมันจะโคตรโตเป็นอันนี้ มาเบิ่งข้างนี่ เบื้องข้างคือดอกไม้ถ้าจริงหมูแมน ดอก สวยดอกบอลไป เดินทางต่อค่ะ ลุยต่อไป ลุย มาได้ ต่ ค อ รับ ไป ก่อนรถนำเลย ไป ต้องจัดจะคันแล้วนะนี่ ยืมเงินแม่แล้วบอ ขายข่าวเซียวออกซื้อรถไหม การเดินทางครั้งนี้พวกเขาเดินทางมานำกันอยู่4คนเนาะมีแม่มีเซฟแม็กมีโต้ยแล้วก็มีน้องอุ้มแต่ว่าน้องอุ้มนี่ซ่อนท้ายพี่แอนแน่เนาะทุกคนเนาะว่าเส้นทางมันเป็นเส้นทางที่บ่ค่อยจะอำนวยความสะดวกแล้วบ่ดีปานใดเนาะและอีกอย่างรถต้วยก็เป็นรถคันที่น้อยแล้วมันเฮ็ดให้บ่สามารถแบบว่าน้องอูซ้อนท้ายเลยเลือกที่จะซ้อนท้ายพี่แอนแน่นะเพราะน้องอูไว้ใจพี่แอนแน่หลายกว่าต้วยเพราะว่าต้วยมาแม่ห้องสอนเป็นครั้งแรกแล้วก็ขับรถยังบ่ทันสิ้นทางเทื่อเนาะฉะนั้นน้องอูก็เลยเลือกที่จะซ้อนท้ายพี่แน่เพราะว่าพี่แอนแน่สิ้นทางก่อนอันนี้คือจะเข้าไปทางหมู่บ้านของเซฟแม็กเนาะใช้เวลาการเดินทางจากแม่ห้องสอนมาที่บนดอยของหมู่บ้านของ
เมียเชฟแม็กก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ2ชั่วโมงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าพวกเขาใช้เวลาการเดินทางมาแบบจอดพักแด่ถ่ายคลิปแด่นู่นนั่นนี่เนาะบอกเลยว่าอยู่ในบนดอยทางบ้านของเชฟแม็กนี่ก็คือทางบ้านเมียของเชฟแม็กนี่ก็คืออุดมสมบูรณ์แฮงเนาะระหว่างทางน้องอู้เห็นนกเงือกบินข้ามหัวน้องอู้เลยเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะเห็นเฮ็ดเนาะทุกคนเป็นเฮ็ดเขาเอิ้นเฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกออกหลายเข็มทางน้องอู้ก็ได้แวะเก็บเนาะแต่จะไปเบิ่งคลิปพี่อันแน่เด้อก็เป็นการเดินทางมาครั้งแม่ห้องสอนครั้งที่2ของน้องอู้แต่ว่าเป็นครั้งแรกของตัวย่อยเนาะก็มีความประทับใจหลายเนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นโมดน้องอู้ก็ต้องขอบใจพี่อันแน่ขอบใจพี่อันแน่ขอบใจทีมงานของพี่อันแน่ทุกคนบ่ว่าเป็นเอมดบ่ว่าเป็นม่อนหรือก็ทีมงานเมียด้ายังมาอยู่เนาะทุกคนเนาะที่ช่วยเหลือน้องอู้มาโดยตลอดแล้วก็ขอบใจทุกคนระหว่างการเดินทางที่ได้พบเจอพิเศษก็คือขอบใจพี่อันแน่เพราะพี่อันแน่เป็นทั้งพี่ชายเป็นทั้งอ้ายแล้วก็เป็นทั้งพ่อคนที่2เนาะที่เทคแคร์น้องอู้ที่อยู่ในประเทศไทยน้องอู้ก็บ่คิดว่าตัวเองจะโชคดีขนาดนี้ที่ได้มาร่วมเดินทางกับพี่อันแน่เนาะก็ขอบใจพี่อันแน่ที่เสื้อใจน้องอู้ให้น้องอู้มาร่วมทริปนำเนาะคันถ้าบ่มีพี่อันแน่การเดินทางครั้งนี้ของน้องอู้ก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นจังใดเนาะอันนี้ระหว่างทางก็จะเห็นเนาะพี่อันแน่ก็พยายามขับรถที่แบบว่าให้มันซอฟที่สุดเนาะเพื่อนั้นอันนี้ก็คือเข้ามาในหมู่บ้านของเชฟแม็กเนาะนี่อันนี้ก็จะมีพี่ยุทธเนาะมาด้วยเนาะอันนี้เป็นมื้อต่อมาเนาะทุกคนอันนี้พวกเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วเนาะก็แค่เอาเส้นทางมาฝากทุกคนเพื่อทุกคนมาเที่ยวเนาะทุกคนเนาะว่าอยากมาเที่ยวเนาะก็สามารถติดต่อคนในพื้นที่ให้มาเที่ยวได้เนาะสำหรับตัวน้องอู้เองกับการไปแม่ฮ่องสอนครั้งนี้ก็รู้สึกประทับใจหลายเนาะคลิปอยู่ประเทศไทยน้องอู้ก็ย่างหลายคลิปก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องอู้เด้อเพราะว่ายังมีทริปหลายๆที่น้องอู้ถ่ายไว้ยังบ่หมดเนาะยังเอามาทยอยลงให้ทุกคนเบิ่งอาจจะตัดซาแด่เนื่องจากการเฮ็ดเวียกเนาะทุกคนเนาะก็ขอบใจทุกคนที่ยังให้การติดตามรับชมน้องอู้เด้อ